จะมาพอดีเลยหวานไหมไม่ได้ชิมเลยหวานมากมากจะเป็นหวานอย่างเงี้ยถ้าเขาแก่ก็อย่างนี้นะเป็นแก้วกินข้าวว้าอันเนี้ยอ๋อใช่ดีมากลืมจิ้มไม่ต้องจิ้มมันก็อร่อยละ